ว่าเก้าองค์ขึ้นก็ยิงยิงที่ไหนแล้ว9 โมงขึ้นยิงวันนี้ก็ให้แต่ไอ้ที่ว่าเขาทำก็9 โมงขึ้นใช่9 โมงไม่ได้ผมก็ไม่ได้เฮ้ยเลือดบอกไม่ได้ติดเลิกเลยหลังจากนั้นทีเดียวเลยเป็นบอสที่ถูกที่สุด18 ล้านเฮ้ยไม่ต้องใส่เคสก็ไม่ได้ต้องเลยครับพี่มันกดดันรีบมาทำไมอะแปะไม่เด็ดมันก็เพิ่มเลยแต่ต้องมายิงสวิงใช่แต่เรายิงในตัวมุดตอนนึงเลยรอยิงตรงนั้นเขาจะเดินไปร้อนเกินไม่อยู่นี่ผมมาดูสนาม1 กับ 2นี่มิดใกล้
1062นัดที่2 1041นัดที่3 1037ต่อที่